เที่ยวที่ฮาร์บินไอแอนด์สโนว์นะคะครั้งที่26นะคะที่นี่มีเขาเรียกว่าอะไรนะงานแกะสลักอะค่ะเป็นงานแกะสลักของวัดสระแก้วนะคะอยู่ด้านในสวยงามมากนะคะมากันนะคะ